จะทำลำโพงทรงนี้ครับทำสำหรับโทรทัศน์ใช้ลังกระดาษนะครับนี่คือลังผมคัดมาแล้วมันจะเหนียวกว่าลังทั่วไปความยาวที่ใช้ผมใช้82 เซนติเมตรแล้วก็จากตรงนี้จะเป็นด้านหน้านะครับก็ใช้6 เซนกระดาษต้องใช้ต่อกันนะครับต่อ2 ท่อน3 ท่อนแล้วก็สลับด้านหนึ่งอันนึงเป็นแนวตั้งอันนึงเป็นแนวนอนอันที่จะมาซ้อนกันนะครับเราสลับเอาอันนี้ทากาวแล้วเนี่ยครับสังเกตจะเห็นลายแนวนอนอันนี้จะเป็นแนวตั้งเราสลับกันมันจะได้แข็งแรงนะครับรีวิวให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับก็ใครสนใจในการทำ DIY ลักษณะแนวนี้นะครับก็กดไลค์กดติดตามไว้นะครับจะได้เวลาผมทำคลิปขึ้นมาใหม่ได้เด้งขึ้นไปแจ้งเตือนท่านเป็นคนแรกเลยเรามาร์กตำแหน่งใช้ปากกามาร์กที่มันชิดกับตรงส่วนโค้งนะครับแล้วก็วัดมามาร์กมาอีกอันอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับอัดกระดาษครบหมดแล้วด้านหน้านี่อัดไป4 ชั้นแล้วก็ให้ดูตรงนี้ก็แค่2 ชั้นก็พอแต่ด้านล่างกับด้านบนก็3 ชั้นก็หนาพอแล้วครับก็ประมาณนี้นะครับเราจะใส่ลำโพงทวิตเตอร์เข้าไปก่อนเป็นอันดับแรกผมวัดไปแล้วก็จะเจาะตรงนี้ครับโดยใช้ตัวนี้ครับเขาเรียกว่าโฮสต์ซอนะครับลองเซิร์ชใน Google ก็ได้ถ้าใครยังไม่มีตัว100 กว่าบาทครับตอนใช้งานเนี่ยเราวัดแล้วก็เผื่อไว้หน่อยเผื่อเข้ามาข้างในหน่อยเพราะว่ามันจะกินวงกว้างออกไปเดี๋ยวมันจะเลยตัวลำโพงครับเลยตัวที่ขันน็อตวัดเผื่อไว้น่าจะ2-3 มิลนะครับหรือลองเจาะกับอันที่ยังไม่ได้ใช้ก่อนก็ได้ลองดูว่ามันกินเข้าไปเท่าไหร่นะครับด้านบนจะมีที่ขัน6 เหลี่ยมนะครับเมื่อเราวัดระยะแล้วเราก็ใช้ตัวนี้ขันด้านบนเข้าไป2 ตัวเลยเวลาเจาะก็สังเกตตรงนี้ไหมครับมันจะ
ยาวๆเราก็ยืนห่างๆหน่อยไม่เดี๋ยวมันตีขานะครับตีขาตีมือเราค่อยๆเจาะยังไม่ทะลุนะครับที่เหลือเราใช้คัตเตอร์กรีดเอาอันนี้ก็เจาะรูลำโพงครบหมดทุกดอกแล้วนะครับไอ้พวกช่องสี่เหลี่ยมนี้เป็นช่องลมนะครับเดี๋ยวเราจะทำกั้นห้องแล้วก็ใส่แบบเป็นสูตรลำโพงออกมาให้ลมออกบีบทางให้ลมออกครับงาน DIY ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวจะอธิบายองค์ประกอบให้ฟังคร่าวๆนะครับก็ไฟเลี้ยงเริ่มจาก power supply คอมพิวเตอร์นะครับเครื่องถอดมาจากเครื่องเก่ามีไฟเลี้ยง12โวลต์80บวกหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ power supply เนี่ยเวลาจะเปิดสวิตช์เราจะใช้เป็นตัดสายสีดำเอามาเส้นหนึ่งแล้วก็สายสีเขียวเอามาจ้ำใส่กันเพื่อเป็นการเปิดสวิตช์แต่ว่าเราไม่ได้ใส่สวิตช์นะครับมันหลายขั้นตอนก็เลยจ้ำใส่กันเลยเมื่อเสียบปลั๊กไปที่เต้าเสียบตัวเครื่อง power supply ที่ปล่อยแรงดันไฟก็จะทำงานอันนี้คือปลั๊กนะครับที่เป็นสีเหลืองจะปล่อยไฟ12โวลต์สีดำเป็นกาวนะครับต่อออกมาแล้วมาเข้าที่ตัวแอมป์จิ๋วนะครับที่เป็นตัวขยายเสียงนี่ครับสายไฟเรามาต่อตรงนี้นะครับเสียบเข้าไปจากนั้นตรงนี้จะเป็นขั้วของลำโพงต่างๆจากซาวบาร์เราก็เสียบตามขั้วจะมีขั้วบอกอยู่ตรงนี้ครับแอมป์จิ๋วรุ่นนี้ใช้เป็น ZK-TB21 ของบูชิออดิโอนะครับแนะนำว่าถ้าจะซื้อรุ่น ZK-TB21 ก็แนะนำให้เป็น ZK-TB21F นะครับรุ่นใหม่กว่าแล้วก็สามารถเชื่อมต่อสัญญาณภายนอกได้พวกปีโทนปีแอมบลูทูธแล้วก็เพิ่มเสียงซับเบสได้ power amp ครับเพิ่ม power amp ได้อย่างตัวนี้ก็จะมีสัญญาณซ้ายขวาอย่างละ50วัตต์แล้วก็ซับวูฟเฟอร์แรงขับ100วัตต์นะครับตัวก็จะเล็กๆเท่าที่เห็นนี่แหละครับแต่ว่าเมื่อมาเข้ากับซาวบาร์ DIY ที่ทำไว้เนี่ยก็จะใหญ่ไปนิดนึงถ้าทำลำโพงแบบนี้ก็ใช้เป็น ZK-MT 21น่าจะพอดีเนี่ยครับผมทำเป็นช่องไว้แล้วคราวนี้มันจะเอามาเสียบขึ้นตรงนี้นะครับมันก็จะสูงไป
การที่ไปต่อเข้ากับโทรทัศน์เราจะใช้เป็นเชื่อมต่อด้วยบลูทูธก็ได้หรือจะใช้เป็นสาย AUX แบบนี้ก็ได้นะครับก็ออกมาจากโทรทัศน์หัวมันจะเหมือนกันแล้วก็มาเสียบอันนี้เสียบใส่โทรทัศน์หัวหนึ่งแล้วก็อีกหัวหนึ่งแล้วมาเสียบตรงท้ายแอมป์นี้จะมีช่องเสียบอยู่ก็เสียบเข้าไปก็จะใช้ได้แต่ว่าสายต้องดีหน่อยดีขึ้นมาหน่อยนะครับแบบ100 กว่าบาทอะไรเงี้ยจะไม่มีเสียงพวกเสียงจี่เสียงฮัมอะไรพวกนี้นะครับเวลาดูจะได้ไม่เสียอรรถรสแล้วก็ส่วนแอมเนี่ยต้องหาซื้อของแท้ให้ได้นะครับเพราะว่ามันมีของเทียบด้วยถ้าของเทียบมันจะมีปัญหาด้านคุณภาพมันจะคล้ายๆกันนั่นแหละไอ้รูปทรงต่างๆแต่มีปัญหาเรื่องเสียงเกณฑ์เสียงซ่าเวลาเชื่อมต่ออะไรต่างๆก็ต้องหาซื้อของแท้ให้ได้ครับตัวซับเบสนี่เป็นซับเบสลำโพงซับเบส4 นิ้วนะครับแล้วก็จะทำตัวปลั๊กต่อแยกออกมาเพื่อสะดวกในการเคลื่อนย้ายนะครับเพราะว่าเราจะแยกโยงออกมาต่างหากคราวนี้มาดูลำโพงพวกนี้เป็นลำโพงที่เหลือจากการใช้งานนะครับที่ผมมาต่อก็เลยค่าจะค่อนข้างแตกต่างกันลำโพงไล่จากซ้ายก่อนก็ได้ลำโพงตรงนี้จะเป็นลำโพงทวิตเตอร์นะครับ10 วัตต์4 โอห์มส่วนตรงนี้จะเป็นลำโพงฟูลเลนส์คือออกทุกเสียงนะครับ5 วัตต์4 โอห์ม2 ตัวขนานกันต่อขนานกันเสร็จมาแล้วก็มาต่ออนุกรมกับลำโพง5 วัตต์2 โอห์มนี่ครับอันนี้สายที่แยกไปต่อเข้ากับแอมป์นะครับอย่างละคู่แล้วก็ส่วนที่ไปเข้าลำโพงก็จะเป็นเนี่ยครับเราจะเอาผ้าเนี่ยแปะลงไปผ้าลายพรางต้องทาดาวก่อนเสร็จแล้วนะครับงาน DIY ซาวบาร์หุ้มด้วยผ้าลายพรางนะครับเป็นวงจรไฟ ARGB สามารถปรับสีได้ปรับสีไฟได้โดยใช้รีโมทนะครับตอนแรกว่าจะเอาพวกนี้เข้าไว้ข้างในแล้วก็ปิดแต่ว่าเดี๋ยวค่อยแก้ไขอีกทีนึงครับพัดลมก็ต้องเปลี่ยนขนาดให้เล็กลงอันนี้ก็ทำใช้แบบนี้ไปก่อนครับ power supply เนี่ยพัดลมก็เสียงดังก็ต้องออกมาเปลี่ยนแล้วก็มันก็ดูเหมือนมันจะไม่เสถียรแล้วก็เลยต้องเอาวงจรสเต็ปอัพมาเพิ่มไฟให้ไฟเสถียรยิ่งขึ้นถ้าใครชอบงาน DIY ในลักษณะนี้ก็กดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวจะมีทำขึ้นมาอีกยังไม่จบนะครับโอเคขอบคุณที่รับชมและติดตามมาโดยตลอดนะครับขอบคุณครับฉันตื่นแล้วเว้ยต้องไปเทียบข้างรถมัน